สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีการยึดติดในพุทธศาสนามีสาเหตุของความไม่พอดีความยึดติดไม่ยอมปล่อยวางทำให้คนพยายามหาวิธีในการพัฒนาจิตขึ้นมากมายแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีพื้นฐานจากพุทธศาสนาเป็นสำคัญพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมที่ใช้รักษาใจไว้สองอย่างคือ 1. ฝึกจิตของเราให้สงบนิ่งด้วยการทำสมาธิ 2. ฝึกปัญญาของเราให้เกิดการรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเราเวลามีอะไรมากระทบจะได้เกิดการปล่อยวางเมื่อใช้สองอย่างมารวมกันก็จะเป็นการใช้ทั้งสมาธิและปัญญาควบคุมใจให้หนักแน่นตั้งมั่นไม่หวั่นไหวการพัฒนาจิตและปัญญาเพื่อให้รู้เท่าทันธรรมชาติและความจริงของชีวิตรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์และเพื่อลดละการยึดติดจากความสุขหรือความทุกข์จะทำให้ใจสงบและร่มเย็นสามารถช่วยป้องกันและลดความเครียดความทุกข์ลงได้ทำให้ใจและกายมีความปกติและแข็งแรงมีสุขภาวะทางกายจิตสังคมและปัญญามีพลังในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติหน้าที่การงานด้วยสติสังคมมนุษย์เป็นสังคมที่ต้องการความเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต้องการชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองบริวารการยอมรับจากสังคมและอื่นๆแต่สุดท้ายความต้องการของมนุษย์มักรวมอยู่จุดเดียวกันก็คือต้องการความสุขและไม่อยากได้ทุกข์ความสุขจากทรัพย์สินหรือความมั่นคงในชีวิตและการมีมิตรภาพที่เป็นที่ยอมรับเป็นเป้าหมายที่มีคุณค่าสำหรับบุคคลทั่วไปซึ่งไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้การดำเนินชีวิตแต่ละวันต้องดิ้นรนขวนขวายไขว่คว้าหาสิ่งที่ปรารถนาเพื่อให้ได้มาซึ่งความสุขแต่ความสุขที่มนุษย์มีอยู่หรือเพียงแสวงหานั้นเป็นความสุขที่ไม่แน่นอนไม่คงที่เปลี่ยนแปลงเสมอคำสอนในพุทธศาสนากล่าวว่าความสุขที่เป็นทุกข์ก็คือการหลงไหลในความสุขที่มาจากโลภโกรธหลงความสุขทั้งหลายมักพ่วงมาด้วยความทุกข์เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์มีความทุกข์มาจากการยึดติดไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางคือสาเหตุหลักที่ทำให้คนเรามีความทุกข์ในการยึดติดเรื่องอะไรก็ทุกเรื่องนั้นเช่นการสูญเสียของรักคนรักความเจ็บปวดร้าวที่ถูกกระทำโดยใครบางคนที่จริงมันผ่านไปแล้วแต่ใจยังคงยึดติดไม่ยอมปล่อยวางจึงทำให้ทุกข์เจ็บปวดโกรธแค้นเสียดายอะไรอาวรณ์ถ้าไม่ทุกข์เพราะยึดติดในอดีตก็กังวลถึงเกี่ยวกับอนาคตเหตุร้ายยังไม่ทันเกิดขึ้นก็กังวลตีตนไปก่อนไข้บางทีนึกถึงอุปสรรคที่รออยู่ข้างหน้าบางคนป่วยแค่เล็กน้อยแต่ใจปรุงแต่งไปไกลว่าฉันใกล้ตายแล้วการกังวลกับอนาคตก็เป็นการยึดติดอีกแบบหนึ่งที่ทำให้ตัวเราทุกข์เมื่อไหร่ที่เราไม่นึกถึงอนาคตความกังวลก็ไม่เกิดขึ้นความกังวลก็เช่นความกลัวก็เช่นกันเพราะคนเราส่วนใหญ่มักกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นตอนที่เรายังสบายดีอยู่ก็ไปนึกถึงเรื่องเลวร้ายต่างๆล่วงหน้าทำให้เกิดความทุกข์เพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นปรับปรุงการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องและรองรับกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในทางพุทธศาสนาความสุขย่อมแบ่งออกเป็นหลายระดับชั้นเช่นเดียวกับอาหารของคนชั้นล่างกลางสูงหรือคนต่างชาติต่างมุมโลกย่อมแตกต่างกันแต่ก็เรียกว่าเป็นอาหารเช่นเดียวกันความสุขก็เช่นกันย่อมแตกต่างตามความเหลื่อมล้ำต่ำสูงของความรู้สึกในใจของแต่ละคน 1. สุขของปุถุชน 2. สุขของกัลยาณปุถุชน 3. สุขของอริยเจ้าหรือผู้ที่สูงด้วยปัญญาความหมายของการยึดติดในพุทธศาสนาเรียกว่าอุปทานความยึดติดถือมั่นการยึดถือค้างใจการยึดถือเข้าหาตัวว่าชอบชังถ้ามาผูกพันกับตัวก็ทำให้เกิดความสมหวังไม่สมหวังก็ทำให้เป็นทุกข์ถ้าไม่ระบายความทุกข์ใส่คนอื่นก็ระบายความทุกข์ใส่ตัวเองแม้กระทั่งการยึดมั่นว่าฉันเป็นคนดีแล้วทำไมไม่ได้ดีเพราะคนไม่เห็นความดีของฉันหรือทุกข์เพราะเห็นคนอื่นได้ดีกว่าตัวเราก็ไม่พอใจเกิดอิจฉาริษยาชีวิตคนเราจะสุขได้
ถ้าเราปล่อยและวางเป็น ไม่ว่าเป็นเรื่องตัวบุคคลทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจความสำเร็จความสุขทางใจหรือความสุขทางธรรมสวนทางกับความสุขทางโลกสุขทางใจได้เมื่อรู้จักลดละสละออกไปเริ่มจากการให้สิ่งของที่มีอยู่แก่ผู้อื่นเรียกว่าบริจาคให้ทานเราย่อมปิติสุขคนรับก็มีปิติสุขแต่ถ้าเป็นคนที่คิดจะเอาเข้าหาตัวเองอย่างเดียวย่อมไม่มีความสุขเพราะถูกความเห็นแก่ตัวเข้าครอบงำการยึดมั่นในพุทธศาสนานั้นแบ่งเป็น4อย่าง 1. ยึดติดถือมั่นว่าเป็นของเราเป็นเหตุให้เกิดความหลงเข้าใจผิดทำผิดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส 2. ยึดมั่นในทิฏฐิติดฝังใจด้วยความเชื่อต่างๆ 3. ยึดมั่นด้วยอำนาจกิเลสธรรมเนียมปฏิบัติที่ปฏิบัติถือกันมาเชื่อว่าเป็นของขลังเป็นเหตุให้เราอยู่ในความงมงาย 4. ยึดมั่นว่าเป็นของตนจึงแบ่งฉันเธอและเขาด้วยอำนาจของการยึดมั่นจึงก่อให้เกิดกระทบเจตนาและการกระทำเพื่อให้ได้ครอบครองและให้เป็นไปตามความยึดมั่นและนำไปสู่การกระทำที่เรียกว่ากรรมดีกรรมชั่วการยึดมั่นต่อภายนอกได้แก่กามคุณ5คือรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสน่ารักน่าใคร่ชอบใจไม่ชอบใจต่อบุคคลสิ่งของเรื่องที่เกิดติดต่ออยู่กับภายนอกเปรียบกับร่างกายเป็นบ้านที่มีประตูหน้าต่าง6ช่องทางที่รับรู้และทำให้ใจเราฟุ้งซ่านขุ่นมัว 1. ตาของคนเราก็เหมือนกับงูที่ชอบที่ลับๆอะไรที่เขาปกปิดไว้ชอบอยากรู้อยากเห็นยิ่งปกปิดยิ่งอยากดูเมื่อเปิดเผยออกมาแล้วความอยากดูก็ลดลงบางอย่างแล้วเกิดความพอใจไม่พอใจในสิ่งที่เห็น 2. หูของคนเราก็เหมือนกับจระเข้ชอบที่เย็นๆอยากฟังแต่คำพูดที่ไพเราะสรรเสริญเยินยอแต่ถ้าได้ยินคำนินทาก็จะไม่พอใจพานโกรธเกลียด 3. จมูกคนเราก็เหมือนนกในกรงที่ชอบดิ้นรนพอได้กลิ่นหอมก็จะดมตามกลิ่นว่าลอยมาจากที่ไหน 4. ลิ้นคนเราก็เหมือนสุนัขบ้านที่ชอบอยู่ในบ้านที่มีความสุขสบายชอบลิ้นรสอาหารที่อร่อยอยู่ไกลแค่ไหนก็ไปแสวงหา 5. กายคนเราเปรียบเหมือนสุนัขจิ้งจอกคือชอบวิ่งไปมาไม่หยุดนิ่ง 6. ใจคนเราเหมือนลิงซุกซนไม่อยู่นิ่งกระโดดไปมาตลอดเวลาคิดฟุ้งซ่านเรื่องอดีตอนาคตปัจจุบันสร้างวิมานในอากาศคิดถึงแต่เรื่องต่างๆนานาไม่สามารถหยุดนิ่งได้การยึดติดภายในก็คือคิดอยากได้อยากมีอยากเป็นวิ่งตามความโลภโกรธหลงนำพาไปมาดูความหมายของ LGBTQ L ก็คือเลสเบี้ยนกลุ่มหญิงรักหญิง G ก็คือเกย์กลุ่มชายรักชาย B ไบเซ็กชวลกลุ่มรักได้ทั้งหญิงและชาย T transgender กลุ่มคนข้ามเพศ Q queer กลุ่มที่พึงพอใจต่อเพศใดเพศหนึ่งโลกนี้ไม่มีอะไรบริสุทธิ์เท่ากับความรักของแม่แต่เมื่อความรักนั้นเกินความพอดีอาจกลายเป็นพันธนาการที่ทำร้ายทั้งแม่และลูกโดยไม่รู้ตัวเรื่องราวเริ่มต้นจากหญิงคนหนึ่งเธอมีชีวิตที่ใครหลายคนอาจมองว่าเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบน่าอิจฉาเธอมีครอบครัวที่อบอุ่นสามีเป็นข้าราชการทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตสุภาพอ่อนโยนเรียบร้อยอัธยาศัยไมตรีดีลูกสาวทำงานเป็นข้าราชการมีรายได้พิเศษจากการทำสลัดโลแม้เงินไม่มากแต่ก็ไม่สร้างภาระให้กับครอบครัวลูกชายคนเล็กทำงานเป็นข้าราชการใหญ่เป็นดั่งดวงดาวเด่นของครอบครัวประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีตำแหน่งที่สูงเงินเดือนมากมีชื่อเสียงและที่สำคัญเขาไม่เคยทอดทิ้งครอบครัวดูแลทุกคนอย่างดีคนเป็นแม่น่าจะมีความสุขมากใช่ไหมแต่เปล่าเลยเธอรักลูกชายของเธอมากจนทุกอย่างในชีวิตของเธอทุกลมหายใจเข้าออกของเธอ
มีแต่ลูกชายคนเล็กเท่านั้นสามีเธอเป็นคนดีตั้งแต่หนุ่มจนเกษียณราชการดูแลครอบครัวอย่างดีเงินเดือนที่ได้มาก็ยกให้ภรรยาเป็นคนจัดการในเรื่องบ้านทั้งหมดแต่หลังจากเกษียณลูกชายทำงานได้เธอกลับมองไม่เห็นความสำคัญของสามีที่อยู่ในบ้านไม่เห็นอยู่สามีอยู่ในสายตาของเธอจนสามีใช้วิธีนั่งสวดมนต์ภาวนาในห้องพระทั้งวันทั้งคืนขังตัวเองอยู่กับพระส่วนลูกสาวไม่เคยสร้างปัญหาแต่กลับเป็นที่ระบายอารมณ์เวลาที่แม่หงุดหงิดลูกชายคนเล็กเป็นเหมือนเทวดาของเธอทุกลมหายใจเข้าออกมีแต่ลูกชายใครเอ่ยไม่ได้ลูกชายเธอต้องไปทำงานต่างจังหวัดประจำจังหวัดนั้นประจำจังหวัดนี้เพื่อแต่ละจังหวัดที่ย้ายไปก็เพิ่มตำแหน่งที่สูงขึ้นมีโอกาสกลับมาจะเยี่ยมบ้านครั้งหนึ่งแต่การจ่ายเงินเดือนจ่ายไม่ขาดสั่งอาหารการกินให้3 มื้อสำหรับทุกคนในบ้านดูแลสุขภาพทุกคนพาเที่ยวเป็นครั้งคราวที่มีโอกาสเรียกว่าลูกชายคนเล็กเป็นเทวดาสั่งและบงการทุกคนต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้วางตารางให้ทุกคนเดินตามเนื่องจากลูกชายต้องทำงานอย่างหนักเพื่อแลกกับชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายของครอบครัวแต่ทุกวันลูกชายจะโทรศัพท์มาคุยกับแม่เมื่อมีเวลาว่างแต่ความรักของเธอที่มีต่อลูกชายมันมากเกินเธอเฝ้ารอแต่ลูกชายเมื่อไหร่จะกลับมาเธอคิดถึงลูกชายเธอมากทุกวันเธอจะขีดปฏิทินนับวันรอเวลาที่ลูกชายจะกลับมาบ้านเธอเริ่มเก็บตัวเงียบๆไม่พูดไม่จากับสามีและลูกสาวขังตัวเองอยู่ในห้องมืดดูแต่ลูกถ่ายของลูกชายทั้งวันทั้งคืนเฝ้าคอยแต่เสียงโทรศัพท์ของลูกชายทั้งที่ลูกชายเธออายุ40 ปีแล้วมีภาระหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบแต่ความรักของแม่ที่มากเกินไปกลายเป็นภาระที่ลูกชายพูดไม่ออกจนวันหนึ่งลูกชายเธอเริ่มเปลี่ยนไปเขาเริ่มแต่งตัวให้เรียบร้อยขึ้นไม่คุยเรื่องแฟนไม่พูดเรื่องอนาคตเรื่องการแต่งงานโดยเขาแกล้งบอกแม่ว่าแม่ผมเป็น LGBTQ แม่ตกใจมากร้องไห้ฟูมฟายแต่ลูกชายกับนิ่งสงบเขาบอกแม่ว่าเขาเลือกจะไม่แต่งงานเพราะไม่อยากให้แม่ต้องเจ็บปวดกับการที่เสียเขาไปให้ใครอีกคนหนึ่งเขาเลือกที่จะไม่มีความสุขส่วนตัวเพื่อให้แม่รู้สึกว่าเขาจะอยู่กับเธอตลอดไปฟังดูน่าประทับใจใช่ไหมคะแต่เปล่าเลยในความเป็นจริงลูกชายนั้นเจ็บปวดในใจเขาไม่อยากโกหกแม่เขาไม่อยากแกล้งเป็น LGBTQ แต่เขาทนเห็นแม่ทุกข์เพราะเขาไม่ได้เขาทนเห็นแม่หงุดหงิดเศร้ากังวลเพียงเพราะเขาอยู่ไกลและเขาไม่อยากให้แม่รู้สึกโดดเดี่ยววันเวลาผ่านไปแม่เริ่มป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแบบไม่รู้ตัวเธอไม่ยิ้มไม่พูดจากับใครไม่ว่าสามีลูกสาวหรือเพื่อนบ้านไม่สนใจทำอาหารไม่สนใจงานบ้านไม่สนใจเรื่องการกินอาหารไม่สนใจใครๆเธอเฝ้ารอวันเวลาว่าลูกชายจะกลับมาเมื่อไหร่ลูกชายดูภายนอกเขาประสบความสำเร็จแต่ข้างในจิตใจของเขานั้นว่างเปล่าณขณะนี้เขาอยู่เพื่อตอบแทนบุญคุณของแม่แต่มันไม่ใช่ความรักที่ดีมันเป็นความรักที่บีบรัดจนเขาแทบหายใจไม่ออกเรื่องนี้ดูเหมือนเป็นแค่เรื่องเล็กธรรมดาแต่ในชีวิตจริงของคนแบบนี้มีอยู่ทุกวันในสังคมความจริงแล้วเขามีความรักและมีแฟนที่อยู่ด้วยกันในต่างจังหวัดแต่ไม่กล้าเปิดเผยให้แม่รู้เท่านั้นและคนในครอบครัวก็ไม่มีใครรู้ด้วยแต่สังคมที่ทำงานของเขารับรู้หมดเพราะเขากลัวว่าถ้าแม่รู้เรื่องความจริงว่าเขามีครอบครัวแล้วแม่จะเป็นบ้าเสียสติไปเลยเพราะคิดว่าเสียลูกชายให้กับคนอื่นไปถูกแย่งความรักไปเธอรับไม่ได้กฎแห่งกรรมไม่เคยละเว้นใครเมื่อเรายึดติดกับใครมากเกินไปสุดท้ายจะเจ็บเองและบางทีเราก็ทำร้ายคนที่เรารักมากที่สุดโดยไม่รู้ตัวจงรักแต่ต้องไม่ยึดติด
จงห่วงใยแต่ต้องปล่อยให้เขาเติบโตเพราะเขาเป็นคนที่เรารักไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นของเราเขาเกิดมาเพื่อเติบโตและสร้างชีวิตของเขาเองความรักที่แท้จริงคือการปล่อยให้เขาเป็นตัวของเขาเองและเราสามารถยิ้มได้แม้เขาไม่อยู่ข้างๆเราทุกวันสวัสดีค่ะ